ก็นี่ครับผลงานทั้งยิงทั้งดักไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับถ่ายทำลำบากมากเลยทั้งหนาวทั้งลมทั้งโอ้สุดยอดครับหนาววันนี้ก็เลยไม่ได้ถ่ายมันทุลักทุเลครับแต่ก็พอมีผลงานครับนี่นะครับผลงานเลือดซะๆเลยส่วนมากจะยิงครับบ่วงไม่ค่อยดักไม่ค่อยเป็นครับบ่วงนี่นะครับหนูพอได้อยู่ครับ